ประเทศลาวหรือที่เรียกกันว่าดินแดนแห่งล้านช้างเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมและประเพณีที่หลากหลายอีกทั้งยังเป็นที่รู้จักในฐานะประเทศที่มีธรรมชาติที่สวยงามและผู้คนที่เป็นมิตรแต่เบื้องหลังภาพลักษณ์เหล่านี้ก็ยังคงมีด้านมืดที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงซึ่งสะท้อนถึงปัญหาสังคมการเมืองและเศรษฐกิจที่ซับซ้อนในลาวด้านมืดเหล่านี้สะท้อนถึงความท้าทายและปัญหาที่ฝังรากลึกในสังคมไม่ว่าจะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนการทุจริตในรัฐบาลความยากจนที่ยังคงแพร่หลายหรือการปฏิบัติทางสังคมที่ไม่เป็นธรรมโดยเป็นปัญหาที่สำคัญและก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนในหลายๆด้านซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจด้านมืดของประเทศลาวอย่างละเอียดเพื่อให้เราสามารถเข้าใจและเรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นจริงที่หลายคนอาจไม่เคยรู้จักโดยด้านมืดของประเทศลาวเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะครับการค้ามนุษย์และการลักลอบขนยาเสพติดสำหรับการค้ามนุษย์และการลักลอบขนยาเสพติดในประเทศลาวเนี่ยนะครับก็เป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนและยากต่อการควบคุมด้วยพื้นที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของลาวเนี่ยนะครับเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญระหว่างประเทศเพื่อนบ้านทำให้ลาวเนี่ยกลายเป็นเส้นทางหลักในการลักลอบขนยาเสพติดและการค้ามนุษย์โดยหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้ปัญหาการค้ามนุษย์ในลาวเนี่ยยังคงมีอยู่ก็คือความยากจนประชาชนจำนวนมากในชนบทของลาวขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาและการทำงานที่มั่นคงส่งผลให้บางคนต้องยอมเสี่ยงเข้าร่วมในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายหรือถูกหลอกลวงให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์โดยไม่รู้ตัวซึ่งการบังคับใช้กฎหมายในลาวเนี่ยก็ยังคงมีความอ่อนแอเจ้าหน้าที่รัฐบางคนอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์และการลักลอบขนยาเสพติดทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่สามารถจัดการกับปัญหานี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ลาวก็ยังมีพรมแดนที่ยาวและยากต่อการควบคุมซึ่งก็ทำให้การลักลอบขนยาเสพติดและการค้ามนุษย์เกิดขึ้นได้ง่ายลาวเป็นเส้นทางผ่านสำคัญสำหรับการขนยาเสพติดจากประเทศเมียนมาและประเทศไทยไปยังประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนซึ่งปัญหานี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์และการลักลอบขนยาเสพติดเท่านั้นแต่ยังมีผลกระทบในระดับภูมิภาคและระดับโลกโดยการลักลอบขนยาเสพติดที่เพิ่มขึ้นในประเทศลาวทำให้เกิดการแพร่ระบาดของยาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้านซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและสุขภาพของประชาชนในวงกว้างความไม่โปร่งใสทางการเมืองและการละเมิดสิทธิมนุษยชนลาวเป็นประเทศที่ปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์มาตั้งแต่ปี 1975 โดยไม่มีการเลือกตั้งที่เปิดโอกาสให้พรรคการเมืองอื่นมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงซึ่งการขาดความโปร่งใสในการละเมิดสิทธิมนุษยชนในลาวเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่แพร่หลายแต่กลับไม่ค่อยได้รับการกล่าวถึงในสื่อต่างประเทศสาเหตุเนี่ยก็มาจากการปกครองแบบเผด็จการโดยการที่ลาวถูกปกครองโดยระบอบคอมมิวนิสต์เพียงพรรคเดียวเป็นเวลานานก็ส่งผลให้รัฐบาลสามารถควบคุมทุกด้านของสังคมได้อย่างเข้มงวดซึ่งทำให้เกิดการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างกว้างขวางรัฐบาลเนี่ยไม่อนุญาตให้มีการแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับนโยบายของตนและผู้ที่กล้าแสดงออกก็มักจะถูกจับกุมหรือว่าถูกข่มขู่อีกสาเหตุหนึ่งก็คือความกลัวการสูญเสียอำนาจเพราะว่ารัฐบาลลาวเนี่ยก็มักจะใช้วิธีการกดขี่และก็ควบคุมประชาชนเพื่อรักษาอำนาจของตนเองเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นเซอร์สื่อการควบคุมอินเทอร์เน็ตหรือการจับกุมและข่มขู่ผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลลาวนอกจากนี้ยังมีการขาดความเป็นกลางของสื่ออีกด้วยเพราะว่าสื่อในลาวนะครับถูกควบคุมอย่างเข้มงวดโดยรัฐบาลทำให้ข้อมูลที่ประชาชนได้รับก็มักจะเป็นข้อมูลที่ถูกบิดเบือนหรือว่าถูกปกปิดสื่อต่างประเทศที่พยายามรายงานปัญหาสิทธิมนุษยชนในลาวก็มักจะถูกกีดกันหรือถูกปฏิเสธการเข้าประเทศซึ่งผลกระทบก็คือการขาดความโปร่งใสในการละเมิดสิทธิมนุษยชนในลาวทำให้ประชาชนไม่มีสิทธิในการแสดงออกความคิดเห็นอย่างอิสระส่งผลทำให้ประเทศไม่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นประชาชนที่ถูกกดขี่จะไม่มีโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและประเทศก็จะติดอยู่ในวงจรของการปกครองแบบเผด็จการต่อไปความยากจนและการพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ยั่งยืนลาวเป็นหนึ่งในประเทศที่มีระดับความยากจนสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แม้ว่าจะมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
แต่ประชาชนจำนวนมากก็ยังคงอยู่ในสภาพที่ยากจนและขาดโอกาสในการเข้าถึงบริการพื้นฐานซึ่งสาเหตุก็มาจากการที่เศรษฐกิจของลาวเนี่ยยังคงพึ่งพาการส่งออกทรัพยากรธรรมชาติอย่างเช่นการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำการทำเหมืองแร่และการเกษตรเพื่อส่งออกซึ่งส่งผลให้เกิดการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืนและไม่มีการกระจายรายได้อย่างเท่าเทียมกันอีกสาเหตุหนึ่งก็คือการขาดโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจเพราะว่าในหลายพื้นที่ของลาวยังคงขาดโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญอย่างเช่นถนนระบบสื่อสารและไฟฟ้าซึ่งก็ทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ชนบทยังคงมีความล่าช้าและขาดประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังมีการคอร์รัปชันในรัฐบาลเพราะว่าการคอร์รัปชันเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ในลาวเลยนะครับรัฐบาลและก็เจ้าหน้าที่บางคนอาจจะมีส่วนในการยักยอกเงินหรือว่าทรัพยากรที่ควรจะนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่ได้รับประโยชน์จากการพัฒนาเท่าที่ควรก็เลยส่งผลกระทบถึงความยากจนและก็การพัฒนาเศรษฐกิจที่ไม่ยั่งยืนทำให้ประชาชนในลาวเนี่ยขาดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตสภาพความยากจนที่ยังคงอยู่ก็ทำให้ประชาชนบางคนต้องเข้าร่วมในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายเพื่อหาเลี้ยงชีพซึ่งทำให้ปัญหาสังคมอื่นๆยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นการทำลายสิ่งแวดล้อมและผลกระทบต่อชุมชนท้องถิ่นสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจในลาวที่เน้นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเพื่อการส่งออกนั้นมักจะก่อให้เกิดผลกระทบรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนท้องถิ่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างเขื่อนที่ผลิตไฟฟ้าพลังน้ำซึ่งก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ในประเทศตอนนี้โดยสาเหตุก็คือการพัฒนาแบบเร่งด่วนเพราะว่ารัฐบาลลาวเนี่ยมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจโดยการสร้างเขื่อนและโครงสร้างพลังงานขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มรายได้จากการส่งออกไฟฟ้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านการที่รัฐบาลเร่งด่วนในการพัฒนาทำให้ไม่มีการศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเพียงพอนอกจากนี้ก็ยังขาดการวางแผนที่ยั่งยืนเพราะว่าโครงการพัฒนาหลายโครงการในลาวเนี่ยถูกดำเนินการโดยไม่มีการวางแผนที่ยั่งยืนซึ่งส่งผลทำให้เกิดการทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญอย่างเช่นป่าไม้และแม่น้ำนอกจากนี้การขาดการควบคุมการทำลายป่าเพื่อการเกษตรและก็การขุดเหมืองแร่ก็ยังคงเป็นปัญหาที่เพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่และผลประโยชน์ของนักลงทุนต่างชาติก็ยังถือว่าเป็นอีกปัญหาหนึ่งเพราะว่าหลายโครงการพัฒนาในลาวได้รับการสนับสนุนจากนักลงทุนต่างชาติที่มุ่งเน้นการหากำไรจากทรัพยากรธรรมชาติของลาวการดำเนินโครงการโดยที่นักลงทุนไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนท้องถิ่นทำให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกใช้งานอย่างไม่ยั่งยืนซึ่งการทำลายสิ่งแวดล้อมในลาวส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชุมชนท้องถิ่นที่พึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติในการดำรงชีวิตเพราะว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับพื้นที่เขื่อนหรือว่าพื้นที่ที่ถูกทำลายก็มักจะต้องสูญเสียที่ดินทำกินและบ้านเรือนรวมถึงแหล่งอาหารและน้ำดื่มนอกจากนี้การทำลายสิ่งแวดล้อมก็ยังส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในระดับภูมิภาคระดับโลกด้วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพปัญหาสุขภาพและการขาดความเข้าถึงบริการสุขภาพที่คุณภาพแม้ว่าลาวจะมีการพัฒนาด้านสาธารณสุขในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาแต่ปัญหาสุขภาพก็ยังคงเป็นด้านมืดที่สำคัญของประเทศนี้โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ประชาชนยังคงขาดการเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีคุณภาพสาเหตุก็เป็นเพราะว่าการขาดแคลนโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณสุขโดยในหลายพื้นที่ของลาวเนี่ยก็ยังคงขาดแคลนโรงพยาบาลขาดคลินิกและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นทำให้ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงบริการหรือว่าการรักษาพยาบาลที่จำเป็นได้ในเวลาที่เหมาะสมนอกจากนี้การขาดบุคลากรทางการแพทย์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าลาวเนี่ยยังคงมีการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทซึ่งทำให้การรักษาโรคและก็การดูแลสุขภาพในพื้นที่เหล่านี้ยังคงอยู่ในระดับที่ต่ำกว่ามาตรฐานนอกจากนี้การขาดงบประมาณสนับสนุนด้านสาธารณสุขเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆเพราะว่าการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลสำหรับการพัฒนาด้านสาธารณสุขนั้นยังคงไม่เพียงพอส่งผลทำให้การพัฒนาด้านสาธารณสุขในลาวไม่สามารถดำเนินต่อไปได้อย่างเต็มที่ซึ่งปัญหาสุขภาพในลาวเนี่ยก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่จำเป็นได้อย่างทันเวลาส่งผลให้มีอัตราการตายสูงจากโรคที่สามารถป้องกันได้นอกจากนี้การขาดการดูแลสุขภาพที่มีคุณภาพก็ยังส่งผลกระทบต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวด้วยเนื่องจากประชาชนที่ขาดสุขภาพที่ดีไม่สามารถทำงานและก็พัฒนาตนเองได้อย่างเต็มที่ปัญหาทางการศึกษาและการขาดโอกาสทางการเรียนรู้
การศึกษาเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาประเทศแต่สำหรับประเทศลาวปัญหาการศึกษาและการขาดโอกาสทางการเรียนรู้ยังคงเป็นอุปสรรคใหญ่ที่ขวางกั้นการพัฒนาของประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่เด็กๆยังคงขาดโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพสาเหตุของการขาดแคลนทรัพยากรทางการศึกษาก็คือโรงเรียนในหลายพื้นที่ของลาวยังขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนและหนังสือนอกจากนี้ครูผู้สอนก็ยังคงมีจำนวนน้อยและขาดการฝึกอบรมอย่างเหมาะสมทำให้การเรียนการสอนในโรงเรียนหลายแห่งมีคุณภาพต่ำอีกสาเหตุหนึ่งก็คือการเข้าถึงการศึกษาในพื้นที่ชนบทการเดินทางไปในโรงเรียนในพื้นที่ชนบทเนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่การคมนาคมไม่สะดวกบางครั้งเด็กๆเนี่ยต้องเดินทางไกลหลายกิโลเมตรเพื่อไปโรงเรียนทำให้บางครอบครัวเลือกที่จะให้ลูกๆอยู่บ้านแทนที่จะไปโรงเรียนนอกจากนี้อีกปัญหาหนึ่งก็คือการขาดการสนับสนุนจากรัฐบาลโดยงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรให้กับการศึกษาในลาวเนี่ยก็ยังคงไม่เพียงพอทำให้ไม่สามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการขยายโอกาสทางการเรียนรู้ได้และระบบการศึกษานั้นก็ยังคงขาดความยืดหยุ่นและการปรับตัวให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนท้องถิ่นปัญหาการศึกษาที่ไม่เพียงพอส่งผลให้เด็กๆในลาวเนี่ยขาดทักษะและความรู้ที่จำเป็นต่อการพัฒนาตนเองและพัฒนาประเทศการขาดการศึกษาที่มีคุณภาพทำให้เกิดวงจรความยากจนต่อเนื่องและลดโอกาสในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้นนอกจากนี้การที่ประชาชนคนลาวนะครับขาดการศึกษาทำให้ยากต่อการเข้าใจและมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของประเทศการทุจริตและการคอร์รัปชันที่แพร่หลายการทุจริตและการคอร์รัปชันในลาวนะครับเป็นปัญหาที่แพร่หลายและก็เป็นอุปสรรคใหญ่ต่อการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะเป็นระดับท้องถิ่นหรือระดับชาติการคอร์รัปชันได้สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างมากซึ่งสาเหตุของการขาดความโปร่งใสในระบบราชการนะครับก็เพราะว่าระบบราชการในลาวเนี่ยยังคงขาดความโปร่งใสและการตรวจสอบที่เข้มงวดทำให้เจ้าหน้าที่รัฐบาลของลาวบางคนนะครับสามารถใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการหาผลประโยชน์ส่วนตัวได้ง่ายอีกทั้งวัฒนธรรมและค่านิยมที่ส่งเสริมการทุจริตในลาวนะครับบางกรณีอย่างเช่นวัฒนธรรมการให้สินบนหรือการใช้เส้นสายเพื่อให้ได้มาซึ่งบริการหรือว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆก็เป็นเรื่องปกติในสังคมลาวมากๆซึ่งทำให้การทุจริตเนี่ยแพร่หลายและยากต่อการกำจัดนอกจากนี้การขาดการบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพก็ถือว่าเป็นสาเหตุหลักของการทุจริตแม้ว่าในลาวเนี่ยจะมีกฎหมายต่อต้านการทุจริตแล้วก็ตามแต่ว่าการบังคับใช้กฎหมายเหล่านี้ก็ยังคงมีความอ่อนแอการขาดความเป็นกลางและการกลัวการลงโทษทำให้ผู้กระทำผิดเนี่ยมักไม่ถูกจับกุมหรือว่าลงโทษตามกฎหมายซึ่งการทุจริตและการคอร์รัปชันเนี่ยก็ส่งผลให้ทรัพยากรของประเทศถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดแทนที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมจึงทำให้ประเทศลาวไม่สามารถพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้การคอร์รัปชันยังคงทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลและระบบกฎหมายซึ่งถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการสร้างสังคมที่ยุติธรรมและมั่นคงปัญหาการบุกรุกที่ดินและการขับไล่ชาวบ้านสำหรับการบุกรุกที่ดินและการขับไล่ชาวบ้านในลาวเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลให้สัมปทานที่ดินแก่บริษัทต่างชาติหรือโครงการพัฒนาขนาดใหญ่สิ่งนี้ทำให้ชาวบ้านสูญเสียที่ดินทำกินและบ้านเรือนของตนเองสาเหตุก็เป็นเพราะว่ารัฐบาลลาวเนี่ยมักจะมุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจโดยให้สัมปทานที่ดินแก่บริษัทต่างชาติหรือโครงการขนาดใหญ่อย่างเช่นการสร้างเขื่อนการทำเหมืองแร่หรือว่าการปลูกพืชเศรษฐกิจขนาดใหญ่การพัฒนาเหล่านี้ก็มักจะเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีการปรึกษาหรือชดเชยเพียงพอให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบและอีกสาเหตุหนึ่งก็คือระบบกฎหมายที่ดินในลาวเนี่ยก็ยังคงมีความอ่อนแอและชาวบ้านหลายคนก็ไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์ที่ดินที่ชัดเจนทำให้พวกเขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการคัดค้านหรือว่าปกป้องที่ดินของตนเองเมื่อเกิดการบุกรุกหรือว่าขับไล่การที่รัฐบาลให้ความสำคัญกับการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติมากกว่าการคุ้มครองสิทธิของชาวบ้านทำให้การบุกรุกที่ดินและการขับไล่เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งและปกติมากโดยชาวบ้านมักจะถูกละเลยและไม่ได้รับการชดเชยที่เป็นธรรมซึ่งการบุกรุกที่ดินและการขับไล่ชาวบ้านก็ส่งผลกระทบให้ชุมชนท้องถิ่นสูญเสียที่ดินทำกินที่เป็นแหล่งรายได้หลักของพวกเขานอกจากนี้ยังทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมาอย่างเช่นการอพยพไปยังพื้นที่อื่นการสูญเสียวัฒนธรรมท้องถิ่นและความขัดแย้งระหว่างชุมชนและรัฐบาลหรือบริษัทที่เข้ามาทำโครงการสูญเสียที่ดินก็ยังส่งผลทำให้ชาวบ้านตกอยู่ในสภาพความยากจนและขาดโอกาสในการพัฒนาชีวิตของตนเองอีกด้วยปัญหาสิ่งแวดล้อมจากการทำเหมืองแร่และการทำเกษตรเชิงเดี่ยว
การทำเหมืองแร่และการทำเกษตรเชิงเดี่ยวในลาวนะครับเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนท้องถิ่นอย่างรุนแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีการทำเหมืองแร่ขนาดใหญ่และการปลูกพืชเชิงเดี่ยวอย่างเช่นยางพาราและยูคาลิปตัสโดยการทำเหมืองแร่และการทำเกษตรเชิงเดี่ยวในลาวมักจะเกิดขึ้นแบบไม่มีการควบคุมและกำกับดูแลที่เพียงพอทำให้เกิดการทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นการปนเปื้อนของสารเคมีในน้ำและดินการตัดไม้ทำลายป่าและการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งนักลงทุนนิยมทำเกษตรเชิงเดี่ยวเนื่องจากสามารถทำกำไรได้มากในระยะเวลาอันสั้นโดยที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนท้องถิ่นการขาดการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดทำให้นักลงทุนสามารถทำลายทรัพยากรธรรมชาติได้โดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อผลที่เกิดขึ้นนอกจากนี้รัฐบาลลาวก็มุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจโดยการส่งออกทรัพยากรธรรมชาติและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรไปยังต่างประเทศสิ่งนี้ทำให้มีการขยายพื้นที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวและการทำเหมืองแร่เพิ่มขึ้นเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มากกว่าแต่ก็ส่งผลทำให้สิ่งแวดล้อมถูกทำลายมากขึ้นเช่นกันโดยการทำเหมืองแร่และการทำเกษตรเชิงเดี่ยวส่งผลให้สิ่งแวดล้อมในลาวเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็วการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพการปนเปื้อนของสารเคมีในน้ำและดินก็ส่งผลทำให้ชุมชนท้องถิ่นประสบกับปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำและอาหารนอกจากนี้การทำเกษตรเชิงเดี่ยวยังทำให้ดินเสื่อมคุณภาพและไม่สามารถใช้ปลูกพืชอื่นได้ในระยะยาวซึ่งถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเกษตรกรรมที่ยั่งยืนการละเมิดสิทธิชนกลุ่มน้อยลาวเป็นประเทศที่มีชนกลุ่มน้อยหลากหลายชาติพันธุ์แต่การละเมิดสิทธิชนกลุ่มน้อยยังคงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงบริการสาธารณะการถูกขับไล่ออกจากที่ดินหรือการถูกเลือกปฏิบัติในด้านต่างๆสาเหตุก็มาจากความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ระหว่างชนกลุ่มน้อยและกลุ่มชาติพันธุ์ใหญ่ในลาวซึ่งก็มักจะเกิดขึ้นเนื่องจากความไม่เท่าเทียมกันในการเข้าถึงทรัพยากรและบริการสาธารณะซึ่งทำให้ชนกลุ่มน้อยต้องเผชิญกับการละเมิดสิทธิและการเลือกปฏิบัตินอกจากนี้การพัฒนาเศรษฐกิจในลาวก็มักจะมาพร้อมกับการให้สัมปทานที่ดินแก่บริษัทต่างชาติหรือโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ซึ่งทำให้ชนกลุ่มน้อยมักจะถูกขับไล่ออกจากที่ดินของตนเองโดยไม่ได้รับการชดเชยที่เป็นธรรมอีกทั้งระบบกฎหมายในลาวก็ยังคงขาดความเข้มแข็งในการคุ้มครองสิทธิของชนกลุ่มน้อยโดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทที่ชนกลุ่มน้อยมักจะไม่ได้รับการคุ้มครองจากการถูกข่มขู่หรือถูกละเมิดสิทธิโดยการละเมิดสิทธิชนกลุ่มน้อยในลาวก็ส่งผลให้ชุมชนคนกลุ่มน้อยในลาวต้องเผชิญกับความยากลำบากในการดำรงชีวิตทั้งในด้านการเข้าถึงบริการสาธารณะการสูญเสียที่ดินทำกินและการถูกเลือกปฏิบัติในด้านต่างๆสิ่งนี้ทำให้ชนกลุ่มน้อยต้องเผชิญกับวงจรความยากจนและการขาดโอกาสในการพัฒนาตนเองและนอกจากนี้การละเมิดสิทธิชนกลุ่มน้อยก็ยังเป็นอุปสรรคต่อการสร้างสังคมที่ยุติธรรมและเป็นธรรมในประเทศลาวโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านมืดในประเทศลาวที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้แม้ว่าลาวจะเป็นประเทศที่มีความงดงามและมีวัฒนธรรมที่หลากหลายแต่เชื่อไหมครับว่าด้านมืดที่แฝงอยู่ในประเทศนี้ก็ยังคงเป็นปัญหาที่สำคัญและต้องได้รับการแก้ไขไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์การละเมิดสิทธิมนุษยชนความยากจนการทำลายสิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งปัญหาสุขภาพปัญหาเหล่านี้ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในลาวเท่านั้นแต่ยังส่งผลกระทบต่อภูมิภาคและโลกด้วยการเข้าใจและให้ความสำคัญกับด้านมืดเหล่านี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นสำหรับการพัฒนาและการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับประเทศลาวโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับหากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Coiner X1 กันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ